สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smart Journey นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสรุปของทริปจอร์แดนที่เราไปเที่ยวมานะครับว่าเราไปที่ไหนมาบ้างแล้วก็มีค่าใช้จ่ายคร่าวๆประมาณเท่าไหร่นะครับโดยคลิปจอร์แดนที่เราลงไปทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด6ตอนนะครับก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่เราไปเที่ยวอาคาบาจนที่เราเดินทางไปทะเลทรายวาดีรัมนะครับเสร็จแล้วเราก็นั่งเจ็ตบัสต่อไปที่เพตราเพื่อไปเที่ยวเพตราไบไนท์นะครับ แต่วันต่อมาเราก็ไปเพรตตาเสร็จแล้วเราก็นั่งรถไปแอมมานเสร็จแล้วก็ไปที่โอเดซีนะครับก็เราก็ตัดออกมาเป็นประมาณ6ตอนนะครับโดยคลิปอันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสรุปนะครับก็พวกราคาหรือค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีลืมๆงงๆบ้างนะฮะเพราะว่าเราถ่ายคลิปนี้เนี่ย3-4 เดือนหลังจากที่เราไปเที่ยวมานะฮะแล้วก็จะมีลืมคอสบางคอสบ้างนะฮะยังไงก็หวังว่าจะยังคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบางคนที่อาจจะมีวางแผนคล้ายๆกันนะฮะไปเที่ยวจอร์แดนคนเดียวอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะดูอยู่ว่าเอ้ยจอร์แดนถ้าจะไปเที่ยวเนี่ยโดยสมมติไม่ได้จะขับรถไม่ได้จะอะไรเลยอย่างเงี้ยมันจะมีออปชันไหนในการเดินทางได้บ้างนะครับโดยเฉพาะตัวเจ็ตบัสที่เราค่อนข้างงงตอนที่เราต้องทำทริปเองนะฮะเพราะว่ารายละเอียดในเว็บไซต์มันไม่ค่อยมีแล้วก็พยายามไปหาอ่านในเน็ตมันก็ดูไม่ค่อยมีใครรีวิวเอาไว้นะฮะยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยสำหรับทริปจอร์แดนนะอย่างแรกที่ต้องมีเลยก็คือพาสปอร์ตแล้วก็ตัว Jordan Pass นะฮะนี่ซึ่งเป็นตัวนี้นี่ Jordan Pass ก็คืออันนี้เราปริ้นออกมาอันนี้อันที่เราใช้จริงตอนนั้นนะฮะคือตัว Jordan Pass เนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเรียกว่าเหมือนถ้าเราไม่ได้ทำ Jordan Pass เนี่ยเราก็ต้องไปทำวีซ่าใช่ไหมฮะแต่ Jordan Pass เนี่ยคือเหมือนคล้ายๆกับเป็น Visit Visa บวกกับตั๋วค่าเข้าไปเที่ยวจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเขาอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแนะนำเลยว่าถ้าใครยังไงก็จะไปเพชรตาอยู่แล้วหรือว่าจะไปบอดีรัมอยู่แล้วเนี่ยยังไงเนี่ยก็ทำ Jordan Pass อย่างเงี้ยก็คุ้มกว่าแน่นอนนะครับสำหรับตัวเว็บ Jordan Pass เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลงไว้ให้ในรายละเอียดใน description นะฮะ สำหรับ Jordan Pass นะฮะก็จะมีทั้งหมด3ราคานะครับก็จะมี70 75แล้วก็80นะฮะความต่างของมันคือยังไงความต่างของมันก็คือแค่ว่าสำหรับคนที่จะไปเพชรตาแค่วันเดียวเนี่ยเอาซื้อแค่70ก็พอฮะเพราะว่าความต่างมันอยู่แค่ว่าคุณจะวิสิตเพชรตากี่วันนะฮะแล้วคือต้องวิสิตแบบต่อกันนะเป็น consecutive days ก็คืออย่างเช่นสมมุติอย่างของเราเนี่ยตั้งใจว่าเราจะไปเพชรตา2 วันก็คือวันแรกที่เราไปถึงใช่ไหมฮะที่เราเข้าไปลองเดิน สำรวจเดินเล่นดูก่อนอะไรเงี้ยเพื่อจะเข้าเพชรตาไบไนท์ได้ตอนกลางคืนเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็คือวันที่เราเข้าจริงเต็มๆใช่ไหมฮะถ้าอย่างของเราเนี่ยเราก็ต้องซื้อแบบ75นะฮะเพราะว่าเราจะเข้า2 วันติดแพ็กเกจที่มันมีเยอะสุดเนี่ยคือเข้า3 วันติดนะฮะก็คือเป็นแบบ80 Jordanian dinar นะฮะอันนี้ก็เป็นราคาของ Jordan Pass นะฮะซึ่งยังไงเนี่ยถ้าเราไปซื้อแยกสมมุติ ถ้าเราจำราคาไม่ผิดนะเราจำราคาวีซ่าไม่ได้แต่ถ้าจะไม่ผิดมันจะ40หรือ50เนี่ยลองไปหาในเน็ตดูนะฮะแต่ว่าค่าเข้าเพตราเนี่ยสมมุติถ้าไม่ได้ซื้อ Jordan Pass มาเนี่ยไปซื้อหน้างานเนี่ยถ้าเราจำไม่ผิดจากในคลิปที่ตอนนั้นเราถ่ายติดเอาไว้น่าจะมาสัก40หรือ50เนี่ยนะฮะคือพอรวมมาแล้วเนี่ยค่าวีซ่าที่คนไทยยังไงก็ต้องจ่ายอยู่แล้วใช่ไหมฮะค่าวิสิตวีซ่าแล้วก็ค่าเข้าตัวเพตราเนี่ย พอรวมกันเนี่ยยังไงก็แพงกว่าซื้อ Jordan Pass นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ทำ Jordan Pass ไปเลยนะฮะมันก็จะสะดวกกว่านะครับแล้วก็ไอตัว Jordan Pass เนี่ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่ปริ้นเอกสารออกมาเราอย่างเงี้ยฮะแล้วตอนที่ไปยื่นตรงตมเงี้ยก็แค่ยื่นพาสปอร์ตไปพร้อมกับตัวใบ Jordan Pass ที่ปริ้นออกมานะฮะเขาก็จะเขาก็จะให้วีซ่าเราออกมานะครับ อันนี้ก็หน้าตาของเว็บไซต์ Jordan Pass นะฮะก็เนี่ยสามารถเข้ามาใน Jordan Pass แล้วก็ไปกดคลิกที่ตัว Buy Now ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลว่าจะเอาตั๋วประเภทไหน แล้วก็จะไปเดินทางวันไหนนะครับ ในส่วนของราคาก็ตามที่บอกไปข้างต้นเลยนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะอยู่กี่วันนะครับอย่างเช่นถ้าอยู่1 วันก็70 Jordanian dinar 2 วันก็จะบวกอีก5 dinar นะครับก็หลักๆที่ต้องรู้เอาไว้เลยก็คือว่าการจะได้วีซาฟรีเนี่ยจะต้องอยู่ขั้นต่ำอย่างน้อย3คืนนะครับหรือ4 วันนะครับเขาก็ใส่รายละเอียดไว้ในเว็บไซต์นะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ
ในเว็บไซต์ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวไหนบ้างที่รวมอยู่แล้วนะครับใน Jordan Pass ยังไงเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่เราใส่ไว้ใน description ได้เลยนะครับ ตัว Jordan Pass นะฮะมันก็จะมากับตัวเหมือนคล้ายๆกับ Train Journey เนี่ยนะครับเหมือนคล้ายๆกับเป็นการแสดงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้นะฮะแต่ถ้าเราจำไม่ผิดตอนจอง Jordan Pass เนี่ยมันจะมีออปชันให้จองนะฮะว่าเราอยากจะนั่งตัว Train Ride ที่เป็น Journey ไหมนะฮะคือมันคล้ายๆเท่าที่เราไปอ่านมาเราไปดูจากใน YouTube ของคนอื่นมาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับว่าเป็นเหมือนนั่งบนรถไฟตรงแถวๆวันตรงวาดีรัมย์นะฮะมันก็จะมีวันกำหนดเอาไว้ว่าวันไหนบ้างที่จะมีรอบรถไฟนะฮะเป็นรอบคล้ายๆกับรอบการแสดงโชว์แหละเสร็จแล้วเราก็ต้องจองไปให้ตรงวันนะฮะถ้าเกิดจะไปแต่ทีนี้ที่เราไม่ได้ไปเนี่ยเพราะว่าคือมันมันต้องหารถแท็กซี่นั่งไปตรงสถานีรถไฟนั้นนะฮะแล้วพอดีตอนนั้นเนี่ยเรามาลองเวทน้ำหนักดูแล้วว่าเออคิดว่าไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าสมมตินั่งแท็กซี่ไปรถไฟตรงนั้นแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปหาแท็กซี่ต่อเข้าวาดีรัมย์อีกรอบหนึ่งเนี่ยมันจะวุ่นวายอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยตัดสินใจไม่เอานะฮะก็เลยไม่ได้จองไปแต่จริงเข้าใจว่ามันฟรีนะฮะยังไงก็ลองไปอ่านรายละเอียดดูนะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าตัวเทรนที่จองเนี่ยมันก็จะอยู่ในหน้าเดียวกับที่เราซื้อตั๋ว Jordan Pass นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเปลี่ยนวันไม่ได้เนี่ยแล้วมันก็มีแค่เฉพาะบางวันเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็ต้องลองดูนะครับว่ามันลงกับทริปตัวเองได้หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มเข้าคอนเทนต์ของตัวทริปของเราเลยนะครับพอดีของเราเนี่ยเราเดินทางมาจากอิตาลีนะครับพอดีเราไปเที่ยวอิตาลีมาก่อนแล้วเราค่อยเดินทางมาเที่ยวที่จอร์แดนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของไฟลท์เนี่ยยังไงเพื่อนๆก็อาจจะลองไปเลือกดูแล้วกันนะครับของเราเนี่ยเราบินมาจากโรมนะครับตอนนั้นเราก็เลยเลือกบิน Royal Jordanian นะครับมาลงที่อัมมานก่อนเสร็จแล้วตอนที่เราแพลนทริปเนี่ยจริงๆตอนแรกเราก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะเที่ยวอัมมานก่อนหรือว่าจะเที่ยว อากาบาก่อนนะครับเพราะว่าอ่ามันค่อนข้างจะเหนื่อยเพราะว่าเราบินหลายไฟลท์ใช่ไหมครับแต่ว่าพอดีเราเลือกไปอากาบาก่อนเพราะว่าเราเห็นว่าไฟลท์ต่อตอนแรกเนี่ยมันเวลาค่อนข้างดีคือเราลงมาจากโรมต่อเครื่องอีกประมาณสัก2 ชั่วโมงก็ถึงอากาบาตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแต่พอดีก็ Royal Jordanian ก็แคนเซิลตั๋ววันนั้นนะฮะเหมือนเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่เข้าใจว่าเขาแคนเซิลตั๋วแล้วเขาก็เลื่อนไฟเราไปตอนเช้า ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นในเอพิโซดแรกนะฮะว่าเราต้องค้างอยู่ในสนามบินรอประมาณ6 7 8 ชั่วโมงได้เลยนะฮะจนถึงตอนเช้านะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างจะ last minute นิดนึงตอนที่เขาบอกเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้อยากเสียตังค์ออกไปนอนโรงแรมนะฮะเพราะว่ากว่าจะเดินทางเข้าออกจากสนามบินไปโรงแรมมันก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะฮะเราก็เลยเลือกนอนที่สนามบินคืนแรกเพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะไปดำน้ำก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสมมติเพื่อนคนไหนจะเที่ยวอามานก่อนแล้วก็จะเดินทางไปอากาบาด้วยทางอื่นที่ไม่ใช่ทางเครื่องบินเนี่ยมันก็มีรถบัสนะฮะเจ็ตบัสเนี่ยมีรถไปจากอามานไปอากาบาหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับยังไงก็ลองไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับแต่ส่วนตัวของเราเนี่ยเราก็อยู่สนามบินอยู่แล้วนะฮะเราก็ได้เลือกใช้ Royal Jordanian บินต่อเข้าไปที่อากาบานะครับไฟก็ไม่ได้ราคาแพงเท่าไหร่นะฮะประมาณ ถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก2-3 พันกว่าบาทนะฮะถ้าเราจำราคาได้ราคาน่าจะประมาณสัก80 USD ฮะก็ประมาณ3,000กว่าบาทครับก็คือตั้งใจว่าจะไปดำน้ำตัว Scuba Diving ซึ่ง Scuba Diving ที่เราเลือกไปเนี่ยก็ราคาอยู่ที่75 Jordanian dinar นะครับ ก็คือเราก็ติดต่อไปที่บริษัทที่เขารับทำทัวร์นะฮะทำสกูบาไดวิ่งคือสำหรับช่วงที่เราไปเนี่ยค่อนข้างจะไปเที่ยวเอาจอร์แดนน้อยเพราะว่าเป็นหน้าร้อนนะฮะเราไปเที่ยวช่วงกรกฎาคมนะฮะช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะคือเรารู้สึกว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อยนะฮะอย่างเช่นตอนที่เราไปถึงตอนแรกเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นในคลิปนะฮะก็คือ เราเลือกจองโรงแรม DoubleTree by Hilton ไปนะฮะแล้วเราก็ไม่ได้จองไม่ได้จองรถไปด้วยนะฮะคือจริงๆเราตั้งใจว่าไปถึงแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเรียกแท็กซี่แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปวางแผนเอาตอนถึงที่โรงแรมนะฮะก็คือตั้งใจว่าแค่เนี่ยถึงอากาบาเรียกแท็กซี่ไปโรงแรมสรุปพอเราไปถึงอากาบาเราก็เห็นมีเจ้าหน้าที่โรงแรมมารอรับนะฮะเราก็เลยไปถามเขาเล่นๆเฉยๆว่าเอ้ยไหนๆก็มารอรับแล้วอะไรเงี้ย
เผื่อเราไปขอแบบแชร์รถกับคนที่จะไปเผื่ออาจจะมีใครจองรถโรงแรมมาเราไปขอแชร์กับเขาหรือว่าเราอาจจะแบบไหนๆยูก็มีบูธตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราให้เขาเรียกรถจากให้เราไปโรงแรมไปได้ไหมจะได้ไม่ต้องไปนั่งแบบต่อราคากับแท็กซี่อะไรอย่างนี้นะฮะแต่กลายไปมาก็กลับเป็นว่าเขาให้ให้รถฟรีมาเลยนะฮะเขาก็แค่พาไปส่งแล้วเหมือนเขาแค่มารับเราคนเดียวด้วยนะซึ่งเราก็เลยจะงงๆนิดนึงว่ามันเป็นบริการพิเศษเหรอช่วงหน้าร้อนหรือว่าเขามาส่งคนพอดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะมีคนบินไฟล์เช้าบินจากอากาบากับอมมานพอดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเพราะว่าพยายามจะถามเขาแล้วเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้อธิบายอะไรเรานะฮะเขาก็แค่บอกว่าขึ้นมาเลยเดี๋ยวเขาไปส่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็ถามเขานะว่าให้จ่ายหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่ต้องจ่ายนะก็แค่ไปเช็คอินอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นโชคดีนะฮะของช่วงคนที่มาเที่ยวหน้าที่ไม่ใช่ไฮซีซั o นนะฮะ ก็นั่นแหละเราก็เลือกจองเป็น Double Tree by Hilton นะฮะเพราะว่าพอดีช่วงที่เราไปเที่ยวเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันมีแพ็กเกจที่เหมือนรวมดินเนอร์เข้าไปแล้วมันจ่ายเพิ่มอีกไม่กี่บาทเองเราก็เลยเลือกโรงแรมนี้นะฮะสำหรับทัวร์ดำน้ำเนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะเราเลือกเป็น3 dive ไปราคา75 Jordanian dinar นะฮะตอนนั้นที่เราคำนวณเนี่ยเราก็คิดเงินง่ายๆเราเอาใช้คูณเราใช้คูณ50นะฮะถ้าเราจำไม่ผิดมันก็จะตกที่ประมาณ3,000กว่าบาทนะฮะตอนนั้นที่เราไปดำน้ำนะครับ สำหรับตอนนั้นนะครับเราใช้เป็นเจ้านี้นะครับชื่อ Coral Garden นะครับซึ่งเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดบอกเอาไว้ในเว็บไซต์ค่อนข้างละเอียดนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราพยายามไปหาเจ้าอื่นเขาไม่ค่อยมีราคาหรือไม่ค่อยมีรายละเอียดบอกในเว็บไซต์นะครับตอนนั้นเราก็เลยเลือกเจ้านี้ก็คือติดต่อไปทาง WhatsApp ส่วนราคานะครับก็ดูได้จากในเว็บไซต์เลยนะครับที่เราเลือกไปก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็น3 dive อยู่ที่75 Jordanian dinar นะครับ ทริปเนี้ยที่เลือกไปเนี่ยเพราะว่าในตัวทัวร์ที่จองไปเนี่ยเขามีรูปให้ดูนะฮะว่าเหมือนแบบมันดำไปจนถึงตรงที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน wreck dive นะฮะก็คือเหมือนพวกซากเรือเหมือนพวกซากรถอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ใต้น้ำแล้วเราก็ดำไปถ่ายรูปตรงนั้นได้เงี้ยซึ่งจริงๆในเมืองไทยก็เคยเห็นว่ามีนะฮะเพราะว่าตอนแรกก็ไม่เคยรู้ว่าเมืองไทยมีนะฮะแต่ว่าพอดีพอลองหาข้อมูลเกี่ยวกับตัว wreck dive ใน Dead Sea มันก็เลยขึ้นมาว่าเหมือนที่เมืองไทยก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับพอดีเราไม่เคยดำน้ำที่เมืองไทยเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันจะแตกต่างกันประมาณไหนนะฮะเราก็เลยเลือกจอง3 dive ไปเลยแต่เราบอกเขาไปก่อนนะฮะว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นนะแต่ว่าเราอยากลองทำ3 dive อะไรเงี้ยเราออกกำลังกายเราคิดว่าเราน่าจะไหวอะไรเงี้ยฮะก็วิธีการจองก็ลองไปดูใน description นะครับ description ก็จะใส่เอาไว้ว่าเว็บไซต์ไหนที่เราใช้จองนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็คือใช้คุยใน WhatsApp เขาเนี่ยให้ดูคร่าวๆเฉยๆเนี่ยเราก็คุยกับเขาใน WhatsApp ว่าแบบ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงอยากไดฟ์ประมาณนี้ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับชื่ออะไรพักโรงแรมอะไรจะเลือกออกไปกี่โมงตอนแรกเนี่ยเหมือนเขาจะให้เราออกเดินทางประมาณ8 โมงครึ่งแต่ว่าเราบอกว่าขอเป็นประมาณ9 โมงแทนได้ไหมเพราะว่าไฟล์เรามันดีเลย์จากตอนกลางคืนกลายมาเป็นตอนเช้าแทนนะก็ค่อนข้าง flexible นะเพราะว่าพอดีอย่างที่บอกมันเป็นช่วง low season นะก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ ซึ่งณวันที่เราไปดำน้ำเนี่ยเราก็จะมีคนไปดำน้ำกับเราอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะแต่ว่าไปมาๆเนี่ยก็เหมือนกับกลายเป็นว่าเราได้เป็น private แทนเพราะว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขามากันเป็นครอบครัว3 คนแล้วเราเนี่ยมาคนเดียวแล้วเขาเอา instructor ไป2 คนพอดีนะฮะเขาก็เลยให้1 คนมากับเราเลยแล้วก็อีก1 คนไปกับครอบครัวนั้นนะฮะแล้วคือครอบครัวนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดำลึกเท่าเราดำนะฮะเหมือนเขาเลือกว่าขอดำแค่ตื้นๆแต่ของเราเนี่ยเราบอกเขาเลยว่าเราอยากลองดำลึกที่สุดเท่าที่เราจะดำได้นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้เป็นไงเพื่อนๆก็ลองไปดูนะฮะมันมีหลายทัวร์ operator มากเลยนะฮะไม่ได้มีเจ้านี้เจ้าเดียวที่เราลงใน description ถ้าลองดูในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีระหว่างที่เราเดินอยู่ในตัวอากาบาเนี่ยก็จะมี operator เจ้าอื่นเหมือนกันที่เราเห็นอยู่ตามท้องถนนนะฮะเผื่อเพื่อนๆคนไหนอาจจะไม่ได้จองออนไลน์หรือว่าไปจองหน้างานเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจองหน้างานจะถูกกว่าหรือเปล่ายังไงก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับแต่ว่ามีหลายเจ้ามากเราเห็นตอนที่เราไปดำเนี่ย มีอีกเจ้าหนึ่งที่เขามาค่อนข้างเยอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าคนอาจจะเยอะไปนิดนึงกับจำนวนอินสตรัคเตอร์ที่มีนะฮะเหมือนเขามีประมาณเกับ10 กว่าคนแต่เขาใช้เหมือนอินสตรัคเตอร์อยู่แค่ประมาณคนหรือ2 คนเองนะฮะก็แล้วแต่นะฮะถ้าใครชอบให้มีคนดูแลอาจจะว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นเหมือนเราอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าให้กันได้ตัวต่อตัวมันอุ่นใจกว่านะฮะก็ประมาณนั้นครับสำหรับวันแรกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนั้นก็คือเราเดินทางจากอามันไปอากาบาจากอากาบาแล้วก็ดำน้ำนะครับพอดำน้ำเสร็จ เราก็เข้าพักนะฮะ
ส่วนในคืนวันที่2เนี่ยเราก็จะเดินทางต่อนะฮะจากเมืองอากาบาเนี่ยไปที่วาดิรัมซึ่งการเดินทางไปวาดิรัมเนี่ยเท่าที่เราหามาก็มีอยู่2ทางนะฮะ1ทางก็คือใช้เจ็ตบัสปัญหาของเจ็ตบัสเนี่ยก็คือว่ามันมีแค่รอบเช้าตอนแรกเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าจะใช้เจ็ตบัสรอบเช้าเนี่ยแหละฮะแต่ว่าปัญหาก็คือช่วงที่เราไปเนี่ยมันเป็นหน้าร้อนแล้วหน้าร้อนเนี่ยคนเขาไม่ค่อยเที่ยววาดิรัมกันพอคนไม่ค่อยเที่ยววาดิรัมเนี่ยแชร์ทัวร์ก็เลยไม่เปิด เราน่าจะคุยกับ operator ไปประมาณสัก4-5เจ้าได้นะฮะว่าเอ้ยเปิดแชร์ทัวร์ไหมเปิดไหมอะไรเงี้ยไม่มีที่ไหนเปิดเลยนะฮะคือเขาก็บอกว่าเขาเปิดได้ถ้าเรามา2 คนแต่คือเราไปเที่ยวคนเดียวไงเราก็เลยเปิดแชร์ทัวร์ไม่ได้นะฮะทีนี้ถ้าเปิดแชร์ทัวร์ได้เนี่ยมันก็จะถูกกว่าที่เราจ่ายไปนะฮะแล้วก็ระยะเวลาในการเดินทางในวาดีลัมแล้วก็จุดที่เขาไปหยุดในวาดีลัมเนี่ยก็จะเยอะกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ได้มาคนเดียวแบบเราเนี่ยมา2 คนเนี่ย เที่ยวหน้าร้อนเนี่ยสบายๆเลยนะฮะสามารถนั่งเจ็ตบัสตอนเช้าได้แล้วก็ไปใช้เป็นบริการของแชร์ทัวร์ได้เลยนะฮะแต่ว่าสำหรับเราที่ไปคนเดียวเนี่ยเราลองมาคุยกับเขาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยถ้าเราจะใช้ทั้งวันเนี่ยมันแพงมากเลยนะคือราคามันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมฮะเขาก็แนะนำว่าเอ้ยเราลองดูเป็น3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงตอนช่วงบ่ายไหมเพราะว่ามันก็ร้อนด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกเป็นทริป3 ชั่วโมงนะฮะก็คือเราใช้เป็นของ Variram Fire Camp ก็คือเราก็คุยไปคุยกับเขาแล้วว่าเอ้ยช่วยทำเป็น private tour 3 ชั่วโมงได้ไหมเราอยากเริ่มเวลาประมาณช่วงประมาณสักบ่าย 3บ่าย 4อะไรเงี้ยฮะก็คือเราตั้งใจว่าบ่าย 3จนถึง6 โมงเนี่ยเป็นทัวร์วาดีลัมเสร็จแล้วพอหลังจาก6 โมงเนี่ยก็ใช้เป็นเหมือนนั่งอูฐนะฮะดูพระอาทิตย์ตกดินสำหรับของเราเนี่ยถ้าจะไม่ผิดมัน2หรือจะไม่ได้ว่า2 หรือ 3 ชั่วโมงนะฮะยังไงอาจจะต้องลองไปดูคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะ พอดีตอนมานั่งอัดนี่คือตัดคลิปไปนานแล้วมันกันอาจจะจำไม่ค่อยได้นะฮะน่าจะประมาณ2 หรือ 3 ชั่วโมงเนี่ยแหละฮะที่เราจองทัวร์ไปแต่ทัวร์2 หรือ 3 ชั่วโมงนะฮะบวกกับขี่อูฐตอนพระอาทิตย์ตกดินทั้งหมด65จอร์แดเนียนดีนานะครับที่เราจ่ายไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเว็บที่เราใช้นะครับก็เป็นของ Wadiram Fire Camp นะครับซึ่งจริงๆอันเนี้ยเป็นตารางของแชร์ทัวร์นะครับแต่ว่าเราก็บอกให้เขาช่วยทำเป็น private ให้ใน itinerary แบบนี้เลยนะครับรวมไปถึงตรงที่เป็นคีย์อูดด้วยเราก็บอกว่าให้เขาใส่คีย์อูดช่วงเย็นไปเลยนะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปติดต่อสอบถามทางแคมป์ได้นะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งที่เราใช้นะอีกทางหนึ่งที่เราใช้เนี่ยก็คือเราไม่ได้เดินทางโดยเจ็ตบัสเนาะเราเดินทางโดยแท็กซี่ส่วนแท็กซี่เนี่ยเราก็ไม่ได้เรียกเองนะฮะคือตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะให้โรงแรมเรียกแท็กซี่ให้แต่เราก็คิดว่าเอ๊ะส่วนใหญ่บางทีเวลาโรงแรมหาแท็กซี่ให้หรือหารถให้เนี่ยมันอาจจะราคาสูงกว่าปกติใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีโรงแรมก็จะเลือกแท็กซี่ที่มันพรีเมียมนิดนึงเราก็เลยพิมพ์ไปคุยกับวาดีรัมไฟร์แคมป์ตัวแคมป์ที่เราจะไปนอนเนี่ยนะฮะว่าเอ้ยแบบคุณมีแท็กซี่ที่แบบดีลกันอยู่แล้วไหม ถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยก็ช่วยจองให้เราหน่อยได้ไหมนะครับเขาก็จองแท็กซี่ให้เรานะครับก็คือหลักๆก็คือเราแค่พิมพ์ไปคุยกับเขาเนี่ยแหละเขาก็เอาส่งคอนแทคเราเนี่ยไปให้พี่แท็กซี่นะฮะแล้วพอถึงวันที่เราจะเดินทางเนี่ยตอนเช้าพี่แท็กซี่เขาก็พิมพ์มาคุยกับเราว่าเอ้ยเรานอนโรงแรมนี้ใช่ไหมแล้วก็นัดเวลากันอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมารับเรากี่โมงนะครับถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยค่าแท็กซี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ25หรือ30จอร์แดเนียนดีนานะครับถ้าเราจำไม่ผิดนะ ซึ่งมันก็จะแพงกว่าเจ็ตบัสนะฮะเจ็ตบัสน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก10หรือ15เนี่ยนะฮะก็แพงกว่านิดนึงนะคะแต่ว่าก็สะดวกกว่าแล้วก็อยากจะออกตอนไหนก็ได้นะครับสำหรับตอนที่เราไปวาดีลัมเนี่ยเราก็หลักๆ itinerary ก็คือนั่นแหละครับบ่าย 3เนี่ยประมาณบ่าย 3นิดๆเราไปถึงที่วาดีลัมเขาพาเราไปทัวร์ประมาณ2 ชั่วโมงน่าจะประมาณ4 จุดนะฮะที่เราไปถ้าเราจำไม่ผิดเสร็จแล้วเนี่ยเขาพาเราไปเข้าแคมป์ซึ่งของเราเนี่ยด้วยความที่อย่างที่บอกเราไปเป็น private tour นะฮะ ตัวกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ของเราเนี่ยก็เลยเอาเข้าไปได้ด้วยแต่ถ้าเกิดสมมุติใครที่ไปเป็นจอยทัวร์แล้วมันมีหลายคนเนี่ยไอกระเป๋าเดินทางเราเคยเห็นในคลิปของยูทูบเบอร์ต่างชาติบางคนเนี่ยเขาจะต้องฝากไว้ที่ตัวออฟฟิศของวารีรัมไฟร์แคมป์ซึ่งมันจะอยู่ในหมู่บ้านนะไม่ได้อยู่ในโซนทะเลทรายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไปจอยทัวร์ก็อาจจะต้องเตรียมเป็นเหมือนกระเป๋าแยกไป ใบเล็กๆไปนะฮะแต่ว่าอย่างของเราเนี่ย พอดีเราไปเป็นแบบ private tour อยู่แล้วเราก็เลยเอาตัว luggage เข้าไปในตัวทะเลทรายได้เลยนะครับพอเราทัวร์ทะเลทรายเสร็จเนี่ยเขาก็พาเราไปเช็คอินเข้าที่พักเก็บเก็บกระเป๋าเสร็จแล้วประมาณสัก6 โมงนิดๆเนี่ยเขาก็ให้เราไปขี่แคมลนะฮะไปขี่อูฐซึ่งตัวขี่อูฐเนี่ยก็ค่อนข้างนานกว่าที่เราคิดเอาไว้นะฮะ
ก็ขี่ประมาณเกือบสัก40กว่านาทีเกับ1 ชั่วโมงได้เลยนะฮะถ้าเราจำไม่ผิดพอขี่อูฐไปจนถึงตรงที่เขาพาเราไปนั่งดื่มชานะฮะแล้วก็คือดื่มชากับเขาเสร็จแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องนั่งอูฐกลับไปกับเขานะฮะแต่ว่าพอดีเราเลือกว่าเราขอเป็นนั่งรถกลับละกันเพราะพอดีเขาเอารถมาส่งนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งพอดีนะฮะเพื่อมาดูพระอาทิตย์ตกดินกับเราก็เลยขอติดรถเขากลับไปเลยเพราะว่านั่งอูฐมันก็ค่อนข้างเมื่อยนิดนึงแล้วด้วยความที่นั่งคนเดียวด้วยแล้วคนที่เป็นคนเลี้ยงอูฐนะฮะเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ใช่ไหมฮะมันก็จะมีความเหงาๆนิดนึงแบบนั่งกับเขาแล้วเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดในเยอะในระดับที่เราจะคุยกับเขาตลอดทางได้ใช่ไหมฮะเราก็เลยเลือกนั่งรถกลับดีกว่าแล้วตอนนั้นมันก็เริ่มมืดๆนิดนึงแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจว่านั่งอูฐกว่าจะถึงที่พักเนี่ยมาใช้เวลาแบบอีกเกือบ40 นาทีมันก็อาจจะมืดพอดีอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกนั่งรถกลับนะฮะเสร็จแล้วตอนกลางคืนเนี่ยที่ตัวแคมป์นะครับก็จะมีเลี้ยงอาหารนะฮะซึ่งอาหารที่แคมป์เนี่ยอร่อยมากเลยนะฮะโดยเฉพาะตัวข้าวกับตัวที่เป็นมีทของเขานะฮะอร่อยมากอร่อยกว่าร้านอาหารที่เราไปสั่งกินข้างนอกอีกนะฮะ ก็คือเขาก็จะเหมือนชงชาให้เรากินข้าวเสร็จแล้วก็จะเป็นนั่งคุยกันรอบกองไฟดูบรรยากาศของดวงดาวนะครับที่กลางทะเลทรายนะฮะสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำมากเลยนะฮะก็คือว่าใครที่จะไปเนี่ยแนะนำให้เอากล้องดีๆไปนะฮะกล้องที่สมมติถ้าใครเคยไปเที่ยวทริปที่เป็นออโรราฮันติงที่พวกนอร์เวย์หรือว่าที่รัสเซียอย่างเงี้ยฮะมันก็จะมีวิธีการปรับกล้องถ่ายกลางคืนให้มันติดตัวดวงดาวใช่ไหมครับแนะนำว่าให้เซตกล้องไปดีๆนะฮะเพราะว่าตอนเราไปเนี่ยเราไม่ได้ expect ว่าเซตกล้องไปดีมันจะถ่ายรูปออกมาสวยใช่ไหมฮะเราก็เลยไม่ได้เซตไปก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยไปนั่งเซตหน้างานก็เลยแล้วตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยนะฮะโตในทะเลทรายเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเราไม่ค่อยรู้วิธีการเซตกล้องใช่ไหมฮะเราก็ไม่มีเน็ตไป Google ว่ามันเซตกล้องยังไงอย่างเงี้ยเราก็พยายามเซตมั่วๆให้มันถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะฮะ แต่จริงๆก็พี่เจ้าหน้าที่ที่แคมป์เนี่ยเขาก็ช่วยเซตให้ได้นะฮะเราเห็นเขาช่วยเซตให้กับเอ่อแม่ลูกคู่หนึ่งเหมือนกันแต่เขาเซตออกมาอาจจะค่อนข้างดูเวอร์ไปนิดนึงอะไรเงี้ยพอถ่ายออกมาแล้วมันเห็นเป็นมิลกี้เวย์เลยนะฮะแต่ว่าก็สวยนะฮะแต่คือแล้วแต่วิธีว่าใครจะชอบรูปให้มันออกประมาณไหนนะฮะแต่อย่างของเราก็จะอย่างที่เห็นในคลิปนะครับว่าก็จะเป็นรูปเหมือนท้องฟ้า ก็จะมีความเบลอๆนิดนึงเพราะเราอาจจะเซตกล้องไม่เป็นนะฮะแต่ว่ายังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนลองเซตกล้องเตรียมตัวไปก่อนเนี่ยหรือว่าหาวิธีการเซตกล้องเตรียมไปก่อนที่จะไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะก็จะก็จะได้รูปที่มันสวยขึ้นนะครับก็สำหรับที่วาดีรัมก็ประมาณนี้นะครับก็คือหลังจากนั้นเนี่ยพอตอนเช้าเราตื่นมานะฮะเราก็ไปเดินเล่นนิดหน่อยเสร็จแล้วก็กินข้าวเช้าที่ตัวแคมป์นะครับเสร็จแล้วประมาณ8 โมงครึ่งเนี่ยตัวแคมป์ก็จะมารับเราจริงๆแล้วเนี่ยแคมป์เนี่ยเขาจะถามเราล่วงหน้าก่อนว่ารถที่เราใช้เนี่ยคือรถอะไรนะฮะที่จะนั่งไปเมืองต่อไปอย่างเช่นบางคนอาจจะจองแท็กซี่ไว้บางคนอาจจะใช้เป็น Public Bus ซึ่งที่นี่มี Public Bus ด้วยนะฮะแต่ Public Bus เนี่ยมันจองออนไลน์ไม่ได้มันต้องไปจองหน้างานเราก็เลยไม่เลือกเสี่ยงออปชันนี้นะฮะเราเนี่ยใช้ JetBus เหมือนกันซึ่ง JetBus เนี่ยมารับ9 โมงเช้าเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยว8 โมงครึ่งเนี่ยเขาจะมารับเรานะฮะเพื่อเดินทางไปตัว Visitor Center แล้วก็ไปขึ้น JetBus อาจจะลืมบอกไปว่าไอ้เจ้า Jordan Pass เนี่ยก็คือใช้ที่ Visitor Center ของที่วาดิรัมเหมือนกันนะครับก็คือตอนไปถึงวาดิรัมเนี่ยเขาก็จะขอดูไอ้เจ้า Jordan Pass นั่นแหละเพราะว่าถ้าไม่มี Jordan Pass เนี่ยต้องไปจ่ายค่าเข้าที่วาดิรัมอีกนะฮะถ้าจะไม่ผิดค่าเข้าน่าจะประมาณ10 Jordanian dinar นะครับแต่ว่าเรามี Jordan Pass เราก็ไม่ต้องจ่ายนะฮะแค่ให้ตัว Jordan Pass กับ Passport ไปตรง Visitor Center เขาก็จะสแตมป์เสร็จแล้วก็เข้าได้เลยนะครับ โอเควันนี้ล้ำก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นเจ็ตบัสต่อตอน9 โมงเช้านะครับไปที่เพตราซึ่งอันนี้คือความงงของตัวเจ็ตบัสนะฮะคือเจ้าเจ็ตบัสเนี่ยมันจะงงนิดนึงแหละคือมันจะมี2เว็บไซต์นะฮะมันจะมีตัวที่เป็น jett.jo ถ้าเราจำไม่ผิดนะแต่เราจะลงไว้ใน description เหมือนกันนะฮะแล้วก็จะมีอันนึงที่มันเป็น JTT คือ Jet เนี่ยคือเว็บของรถบัส JTT เนี่ยคือเว็บคล้ายๆกับเว็บบริษัททัวร์ของรถบัสก็คือเป็น Official ทั้งคู่แหละแต่ว่าอันนึงเนี่ยเน้นแต่บัสอย่างเดียวอันนึงเนี่ยเป็นขายทัวร์ซึ่งความแปลกของเว็บเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแปลกนะฮะหรือมันอาจจะไม่แปลกสำหรับคนอื่นก็ได้แต่เรารู้สึกว่ามันแปลกก็คือว่า
อย่างเช่นรถที่จากวาดีรัมไปเพตราเนี่ยถ้าเราไปดูในเว็บของรถบัสเนี่ยตอนที่เราดูตอนนั้นถ้าไม่รู้ตอนนี้มันขึ้นหรือยังนะแต่ตอนที่เราไปจองตอนนั้นน่ะมันไม่มีนะฮะคือมันไม่มีออปชันว่าจากเพตราไม่ใช่มันไม่มีออปชันจากวาดีรัมไปเพตรานะฮะในเว็บรถบัสแต่ถ้าเราไปดูในเว็บของรถทัวร์เนี่ยที่เป็นรถที่เป็นบริษัททัวร์ของเขาเนี่ยมันก็มีให้เลือก ตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจแล้วก็งงแล้วมันเว็บจริงหรือมันเว็บปลอมเนี่ยอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ามันรถบริษัทเดียวกันเนี่ยทำไมเว็บหนึ่งมันมีเว็บหนึ่งมันไม่มีใช่ไหมฮะเราก็เลยพิมพ์ไปคุยกับเขาในอีเมลนะฮะเขาก็ยืนยันมานะว่ามันมี assumption ของเราเองนะฮะก็คือว่าอาจจะเพราะว่าไอตัว JTT Tour เนี่ยมันวิ่งจากอากาบาไปเอ่อวาดีรัมก่อนเสร็จแล้วค่อยไปเพตตาเราก็เลยเดาเองนะว่าเหมือนแบบเราอาจจะจองได้ผ่านตัวรถทัวร์นะฮะแต่ว่าถ้าไปจองในเว็บบัสมันไม่ขึ้นก็จะงงๆนิดนึงแหละแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าใครจะมาตามเร้าของเราเนี่ยก็อาจจะต้องดูทั้งสองเว็บนะฮะเพราะว่าเว็บหนึ่งมันมีเร้าอีกแบบหนึ่งเว็บหนึ่งมันมีเร้าอีกแบบหนึ่งแต่มันคือรถคันเดียวกันแหละราคาเท่ากันด้วย ซึ่งของเราเนี่ยไอ้รถที่เรานั่งจากวาดิรัมไปเพตราเนี่ยก็คืออันที่เราจองผ่านเว็บ JTT นะฮะที่เป็นเว็บบริษัททัวร์นะฮะก็คือก็มาตามที่เห็นในคลิปนะครับมาตรงเวลาตามที่เราได้จองเอาไว้แล้วก็ตัวที่จองเอาไว้เนี่ยก็ใช้ขึ้นได้ปกตินะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บรถบัสที่เราพูดถึงนะครับ jett.com.jo นะครับเนี่ยถ้าเราเลือกวาดิรัมจะมีไปแค่อากาบานะครับไม่มีไปเพตรา แต่ว่าถ้าเราไปเข้าเว็บที่เป็นเว็บบริษัททัวร์ของเขาเนี่ยกับมีรอบจากวาดีรัมไปเพชรตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเพื่อนๆตอนแพลนก็อาจจะต้องดูทั้ง2เว็บนะครับแล้วก็ลองเทียบดูว่าเราที่เราอยากจะวิ่งเนี่ยมีให้จองในผ่านเว็บไหนนะครับ รถทัวร์เนี่ยก็จะไปจอดอยู่2จุดนะฮะหลักๆจุดแรกก็คือเป็นร้านขายของฝากซึ่งบางอย่างก็ถูกบางอย่างก็แพงนะฮะก็ลองไปต่อราคาต่อได้นะฮะเพราะตอนที่เราซื้อเราก็ต่อเขาเหมือนกันเพราะว่าบางอย่างเราว่ามันแพงเกินไปอะไรเงี้ยบางอย่างเราหยิบมาแล้วเราก็ไม่เอาก็มีนะฮะส่วนอีกจุดหนึ่งที่เขาจะไปจอดเนี่ยก็คือเป็นตรงที่เอาไปดูวิวที่เราเห็นในคลิปนะฮะที่ว่าคุณลุงคนขับรถเขาก็ลงไปเหมือนแนะนำให้เราดูว่าตรงไหนคืออะไรตรงไหนคือเพตราตรงไหนคืออะไรอย่างเงี้ยฮะ เขาก็จะเจาะ2จุดนะฮะหลักๆก็ถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยเราน่าจะเริ่มออกเดินทางประมาณตอน9โมงเช้าประมาณสัก11โมงครึ่งหรือ11โมงกว่าๆเนี่ยเราก็ไปถึงที่เพตรานะฮะแล้วเราก็จองโรงแรมเพตรามูนโฮเทลเอาไว้ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าVisitor Center เลยนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับเอ่อลานจอดรถบัสเหมือนกันอันนี้ก็ให้เป็นออปชันเฉยๆนะฮะเผื่อสมมติใครไม่ได้มาแล้วแบบเราเนี่ยสมมติ อาจจะเลือกอัมมานเป็นเบสในการท่องเที่ยวใช่ไหมฮะจริงๆจากอัมมานเนี่ยไอตัว JTT ทัวร์เนี่ยที่ไม่ใช่เว็บรถบัสนะเว็บรถทัวร์มันก็รถบัสทั้งคู่แหละเอาเป็นว่าเว็บรถบัสกับเว็บทัวร์ละกันเว็บทัวร์เนี่ยถ้าเราไปดูในเว็บทัวร์เนี่ยมันจะมีทัวร์ขายเนี่ยนะฮะว่าซื้อเป็น one day trip จากอัมมานมาเพตราแล้วก็กลับเลยซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เลือกอัมมานเป็นเบสนะฮะแล้วก็แค่อยากจะมาเที่ยวเพตรา1 วันแล้วก็กลับแต่ออปชันเนี้ยก็จะมีข้อเสียก็คือว่าจะไม่สามารถเที่ยวเพตราไบไนท์ได้นะฮะเพราะว่าเพตราไบไนท์เนี่ยมันต้องอยู่จนถึงตอนประมาณ2 ทุ่มกว่านะฮะมันถึงจะเริ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมาวันเดย์ทริปเพตราเนี่ยก็จะพลาดเพตราไบไนท์นะฮะซึ่งเพตราไบไนท์เนี่ยก็คือออปชันที่เราเลือกไปนะฮะก็คือเราเนี่ยต้องชัฟเฟิลวันนิดนึงเพราะว่าเพตราไบไนท์เนี่ยมันจะมีแค่ทุกวันจันทร์พุธแล้วก็พฤหัสนะฮะ ด้วยความที่มันมีแค่3 วันเนี่ยตอนที่เราจองทริปเนี่ยเราก็เลยต้องค่อนข้างสลับแพลนเรานิดหนึ่งนะฮะให้มันไปลงเพตราไบไนท์ได้ ถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยเราน่าจะไปเพตราไบไนท์คืนวันพุธนะฮะซึ่งเพตราไบไนท์เนี่ยก็จะราคาอยู่ที่17จอร์แดเนียนนีน่านะฮะตอนที่เราเช็คอินที่โรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่โรงแรมก็จะถามเลยว่าจะไปเพตราไบไนท์ไหมเขาจองให้ได้ครับอย่างเราก็ให้โรงแรมช่วยจองรอบให้นะฮะ โรงแรมที่เราเลือกใช้เนี่ยไอ้เพตรามูนเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะฮะช่วงที่เราไปเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าได้ความที่มันเป็นโลซีซั o นหรือเปล่าลงแทบจะทุกโรงแรมที่เราไปเที่ยวเลยนะฮะตั้งแต่ที่อากาบายันวาดีรัมยันเพตราเนี่ยค่อนข้างจะเซอร์วิสดีเป็นพิเศษแล้วก็อัปเกรดให้ Early Check In แล้วก็มีให้เป็นเหมือนกับมินิบาร์ด้วยนะฮะ ซึ่งเราไม่ได้ expect อะไรพวกนี้เลยนะฮะแต่ว่าเขาก็ให้อย่างเช่นโรงแรมที่เพตราเนี่ยให้มินิบาร์เยอะมากให้ทั้งน้ำให้ทั้งขนม
อย่างที่เห็นในคลิปนะฮะให้น้ำประมาณแบบ3-4 ขวดให้เป็นน้ำอัดลมด้วยแล้วก็ให้ขนมมาด้วยนะฮะแล้วก็ ดูแลแบบค่อนข้างดีมากเลยนะฮะในช่วงนั้นเลยนะฮะก็ยังไงก็ถ้าใครไม่ได้มีที่พักในใจอยู่แล้วหรือว่าไม่ได้มีงบว่าแบบเอ้ยฉันจะต้องพักงบในราคาประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยก็ลองไปดูได้นะฮะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่เราจองก็ไม่ได้แพงนะฮะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก2,000 บาทถ้าจำไม่ผิดนะ1,000-2,000 กว่าบาทนะฮะราคาค่อนข้างอยู่ในเรนจ์ที่เรารู้สึกว่ารับได้ในระยะทางที่เดินนิดนึงก็ถึงตัวเพชรตานะฮะ ก็หลักๆก็คือวันแรกเนี่ยเราก็เที่ยวเพชรตาที่เราไปปีนเทรลที่มันไม่ใช่เทรลหลักนะฮะเสร็จแล้วตอนกลางคืนเราก็ไปเที่ยวเพชรตราไบไนท์เสร็จประมาณตอน4 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วสำหรับวันต่อมาเนี่ยเราก็เข้าไปในตัวเพชรตาซึ่งอย่างที่บอกนะฮะก็คือเราก็ใช้ Jordan Pass นะฮะก็คือตอนที่เราไปเข้าเพชรตาแต่วันแรกเนี่ยเราก็แค่เอาตัว Jordan Pass เนี่ยไปยื่นให้เขาเขาก็จะออกเป็นตั๋วทิเก็ตที่เข้าเพชรตรามาให้นะฮะซึ่งตัวทิเก็ตนั้นเนี่ยก็จะต้องเอาไปยื่นตอนเข้าเพชรตราไบไนท์ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงวันที่2เหมือนกันแต่ในตัววันที่2เนี่ยเขาจะขอตรวจพาสปอร์ตด้วยนะฮะเพราะว่าด้วยความที่พอมันเป็น consecutive day เนี่ยเขาก็คงกลัวแหละมั้งว่าเราจะเอาตั๋วไปให้คนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาจะขอเทียบตั๋วกับพาสปอร์ตนะฮะว่าใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่านะฮะยังไงถ้าใครไปเที่ยวเพชรตาเกิน1 วันเนี่ยวันต่อๆมาก็ติดพาสปอร์ตไปด้วยนะฮะตอนที่เขาขอดูจะได้ไม่มีปัญหานะฮะในตัวเพชรตาเนี่ยก็มีหลายออปชันนะฮะเราเห็นมีทั้งคนเลือกขี่ม้าตอนทางเข้ามีเลือก นั่งเป็นรถบักกี้ตอนเข้าส่วนของเราเนี่ยเราเลือกเดินเข้านะฮะเราเลือกเดินทั้งหมดเลยเราไม่ได้ขี่ม้าขี่ลาไม่ได้นั่งรถบักกี้เลยนะฮะเพราะเรารู้สึกว่าก็พอเดินได้นะฮะ เหนื่อยไหมก็เหนื่อยอยู่นะฮะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ฟิตมากอะไรเงี้ยก็อาจจะลองดูเป็นออปชันที่นั่งรถบักกี้หรือนั่งม้าเข้าไปนะฮะเพราะว่าค่อนข้างเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะฮะกว่าจะเดินจนถึงโมนาสเตอรีถ้าเราจำไม่ผิดเราลองดูจำนวนก้าวที่เรานับเนี่ยมันก็จะมาสัก15,00016,900นะฮะถ้าเราจำไม่ผิดขาไปนะฮะแล้วก็กลับอีกรวมกันก็ประมาณสัก39,000ได้ฮะประมาณนั้นนะฮะ ก็ลองดูนะฮะอันนี้ยังไม่นับรวมนะว่าถ้าข้างบนที่มันเป็นเทรลข้างบนเปิดเนี่ยเราอาจจะต้องเดินเยอะกว่านั้นอีกนะฮะแต่พอดีช่วงที่เราไปเราอาจจะโชคร้ายนิดนึงว่าทางที่ต้องปีนขึ้นไปตรงหน้าผาข้างบนที่ไปถ่ายรูปของตัวเทเชอรี่ลงมาเนี่ยมันปิดนะเราก็เลยไม่ได้ปีนหน้าผานั้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดต้องปีนอีกเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะต้องเดินเยอะกว่านั้นอีกนิดหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วพอเราเที่ยวที่เพตราเสร็จเนี่ยตอนเย็นเราก็จองเป็นเจ็ตบัสเอาไว้นะฮะซึ่งเจ็ตบัสอันนี้เราก็จองผ่านเว็บตัวเจ็ตบัสปกติเลยเว็บของรถบัสปกติเพราะว่าอันนี้มันเป็นเราท์ปกติที่เขามีนะฮะก็คือเป็นเราท์จากเพตรากับอแมนนะฮะซึ่งรถก็ออกประมาณรอบสักน่าจะ5 โมงเย็นนะฮะไปถึงอแมนก็ประมาณสัก2-3 ทุ่มมั้งฮะถ้าเราจำไม่ผิดนะฮะยังไงก็ลองดูในคลิปดูนะฮะ แต่ว่ารถของตัว JTT ก็ค่อนข้างนั่งสบายนะฮะแล้วก็มีจอดพักที่ร้านขายของฝาก1 ร้านนะฮะระหว่างทางกลับนะฮะพอเรากลับไปถึงตัวอ่อแมนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกพักเป็นโรงแรม Ibis Hotel นะฮะซึ่ง Ibis เนี่ยมันก็จะอยู่ค่อนข้างห่างจากตัวอ่า Jet Office ในอแมนนิดหนึ่งนะฮะทีนี้พูดถึง Jet Office ในอแมนก่อน Jet Office ในอแมนเนี่ยสองมี2ออฟฟิศนะฮะมีอันหนึงอยู่ตรง7 Circle กับอีกอันหนึงน่าจะอยู่ตรงอับดารีนะฮะถ้าเราจำไม่ผิดอ่าเราเลือกอยู่ตรง7 Circle เพราะว่าเรารู้สึกว่า7 Circle มันดูเป็นเหมือนออฟฟิศใหญ่ของเขาแล้วอับดารีดูเหมือนจะเป็นออฟฟิศย่อยนะครับเพราะว่าตอนตอนขากลับเนี่ยเขาจอด7 Circle ก่อนแล้วเขาค่อยไปลงอับดารีนะฮะแล้วตอนขามาเราก็รู้สึกว่าดูเซเว่นเซอร์เคิลมันดูนั่งง่ายกว่าเราก็เลยเลือกอยู่ตรงเซเว่นเซอร์เคิลนะฮะไม่ได้เลือกตรงอัปดารีไม่รู้เหมือนกันว่าตรงอัปดารีเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าตัวของเราเนี่ยเราเลือกตรงเซเว่นเซอร์เคิลเพราะเรารู้สึกว่าเท่าที่ไปลองอ่านในรีวิวมาเนี่ยดูเหมือนมันจะเป็นออฟฟิศหลักหรือเป็นออฟฟิศใหญ่ของเขามากกว่าเรารู้สึกว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยน่าจะคุยง่ายกว่าเราก็เลยเลือกเวลาจองทริปหรือเวลาลงรถขึ้นรถเนี่ยเลือกลงจากตรงเซเว่นเซอร์เคิลเอานะฮะ พอวันวันสุดท้ายเนี่ยที่เราอยู่ที่จอร์แดนนะฮะเราก็ซื้อเป็นทริปเป็นทัวร์ของ JetBus นะฮะซึ่งทัวร์เนี่ยเราก็เลือกจองผ่านเว็บ JTT ก็คือจองของเว็บบริษัททัวร์นะฮะก็คือเราเลือกจองเป็น one day trip ไป Day 4นะฮะซึ่ง Day 4เนี่ย
ก็จะมีหลายออปชันเหมือนที่พูดไว้ในคลิปนะฮะก็คือออปชันที่เราเลือกเนี่ยเป็นออปชันแพงสุดของเขานะฮะก็คือว่ามีเป็น one day trip บวกกับจองเป็น swim and lunch ที่โรงแรมคาวพาซาเดซีไว้นะฮะราคาน่าจะประมาณสัก65หรือ70นะฮะถ้าเราจำไม่ผิด65หรือ70จอร์แดเนียนดีนาทั้งหมดนะฮะรวมๆกันแต่ว่ามันก็มีโรงแรมอีกออปชันหนึ่งที่อยู่ในเว็บของเขาที่จองได้ก็คือ O Beach ก็จะถูกกว่าประมาณ20จอร์แดเนียนดีนานะฮะแต่ว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าไหนๆก็ไปแบบครั้งเดียวอะไรเงี้ยก็อยากไปลองดูคาวพาซาดูว่ามันเป็นยังไงนะเราก็เลยยอมจ่ายนะฮะแต่ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะฮะยังไงก็ลองไปดูในคลิปได้นะฮะอย่างที่เห็นว่านักท่องเที่ยวคนอื่นเนี่ยเขาก็มีจองเหมือนรถไปอย่างเดียวแต่ว่าเขาไปซื้อทัวร์หน้างานนะอย่างเช่นเราเห็นผู้หญิงต่างชาติ2 คนเนี่ยเขาขอลงที่ฮิลตันแล้วเขาก็ไปเหมือนคุยแพ็กเกจหน้างานกับฮิลตันเนี่ยแต่เราไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะฮะยังไงก็มีออปชันนั้นเหมือนกันหรือเราไม่รู้ว่าอาจจะต้องลองพิมพ์ไปคุยกับโรงแรมล่วงหน้าได้นะฮะว่าแบบเอ้ยเราอยากจะไป swim and lunch ที่โรงแรมนี้อะไรเงี้ยฮะ อาจจะพิมพ์ไปคุยกับเขาก่อนว่าขอจองไว้แล้วก็แค่นั่งเจ็ตบัสไปลงไปกลับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะเราเห็นจริงๆทั้งคันเนี่ยมันก็จะใช้ออปชันนั้นกันหมดเลยนะฮะมีแค่เราคนเดียวเนี่ยแหละที่จองเป็นข่าวพาซาผ่านของเจ็ตบัสไปนะฮะส่วนคนอื่นเนี่ยถ้าที่เราเห็นคือเขาแค่อาศัยเจ็ตบัสไปลงที่โรงแรมเขาเฉยๆแล้วเขาก็ไปซื้อสวิมแอนด์ลันช์ที่โรงแรมแล้วก็นั่งรถเจ็ตบัสกลับนะฮะก็มีหลายออปชันยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะฮะ อันนี้ก็ให้ดูเว็บไซต์ที่ใช้จองนะครับก็เป็นเว็บ JTT ที่เป็นบริษัททัวร์นะครับก็คือเนี่ยเขาจะมีทุกวันนะครับอัมมานเดซีอัมมานก็เนี่ยเข้าไปดูในรายละเอียดในเว็บไซต์ได้นะครับหรือว่าใครที่จะไปจองหน้างานที่ Jet Office ก็ทำได้เหมือนกันนะครับถ้าจองในเว็บเนี่ยก็แค่เลือกว่าเราจะเดินทางวันไหนไปกี่คนแล้วก็ถ้าจะซื้อ Swim and Lunch ไปเลยก็แค่เลือกนะครับว่าจะใช้แบบไหนอย่างเช่นตอนของเราเนี่ยที่เราเลือกก็คือเป็น Crowne Plaza อย่างที่บอกนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่60 Jordanian dinar นะครับ ก็หลักๆก็คือ Swim and Lunch Package เนี่ยก็อย่างที่เห็นในคลิปนะฮะก็คือของคาพาซาเนี่ยก็คือจะมีสระว่ายน้ำทั้งหมด2สระแล้วก็มีตัวเดซี1จุดนะฮะที่เราลงไปเล่นตรงหาดเดซีได้แล้วก็รวมลันช์บุฟเฟ่ไปในนั้นนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะลันช์ก็ค่อนข้างอร่อยเลยนะฮะแล้วก็เรารู้สึกว่าฟาซิลิตี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะฮะสำหรับที่ตัวโรงแรม ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะเนี่ยทริปที่เราวางเอาไว้ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็คือเราใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยถ้าให้นับวันจริงๆนะฮะก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ5 วันนะฮะอืมใช้เวลาประมาณ5 วันในการเที่ยวทั้งหมดนะฮะแต่จริงๆเนี่ยถ้าจะให้ทริปเพอร์เฟกสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าใช้เวลาประมาณสัก7 วันนะกำลัง7-8 วันกำลังดีนะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราอาจจะอยากไปนอนค้างที่เดซีมากกว่านะฮะแล้วก็ตอนช่วงที่มันเป็นช่วงเช้าตรู่เลยเนี่ยอาจจะออกมาถ่ายรูปโดยที่ไม่มีคนง่ายกว่าแล้วก็แดดยังไม่ร้อนนะฮะหรือว่าช่วงเย็นๆเนี่ยก็อาจจะได้วิวอีกวิวหนึ่งของเดซีนะฮะ ส่วนจริงๆแล้วก็มีอีกเมืองหนึ่งที่เราไม่ได้ไปก็คือเมืองเจรัชนะฮะที่เป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันแต่เราไม่ได้ไปนะฮะเพราะว่าเราไม่มีเวลาเหลือแล้วนะฮะแต่ยังไงเพื่อนๆคนไหนลองแพลนทริปก็ลองดูไว้เป็นออปชันแล้วกันครับว่าออปชันที่เราเลือกเนี่ยเป็นประมาณไหนนะฮะสุดท้ายที่อยากจะบอกก็คือว่าการเดินทางไปสนามบินนะฮะจากในตัวเมืองอัมมานไปสนามบินอัมมานเนี่ย ถ้าที่เราอ่านมาก็มี2ออปชันฮะออปชันหนึ่งก็คือใช้เป็นชัตเติลบัสชัตเติลบัสเนี่ยค่อนข้างถูกนะน่าจะ3หรือ4จอร์แดเนียนดีนาแหละฮะเราเห็นมีคนไปนั่งบูธกันเยอะแต่ว่าข้อเสียคือมันจะไปจอดแค่สถานีรถบัสที่อยู่ในเมืองนะฮะสมัยก่อนเหมือนมันจะเคยจอดหลายจุดแต่ว่าถ้าที่เราไปอ่านข้อมูลมาเนี่ยเหมือนมันจะจอดเหลือแค่จุดหรือ2จุดแล้วนะฮะมันก็เลยค่อนข้างไม่สะดวกเรานะฮะตอนเราใช้เนี่ยเราก็เลยเลือกเป็นเรียก เรียก Uber เอานะฮะให้ Uber เนี่ยไปส่งที่สนามบินนะฮะก็เป็นประมาณนี้ครับทริปคร่าวๆแต่ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อแนะนำข้อเสนอแนะหรือว่าข้อติชมยังไงก็แนะนำติชมได้นะครับยังไงเราก็เป็นมือใหม่เราลองทำคลิปขึ้นมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาตอนที่เราทำทริปแต่ละทริปเนี่ยเวลาเราจะหาข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์จริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนทำนะฮะ คือส่วนใหญ่คนก็จะให้ดูแต่บรรยากาศสวยๆอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าคีย์สำคัญมันคือ
การไปถึงตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยว่ามันไปยังไงค่าใช้จ่ายประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เว็บไซต์สำคัญที่ใช้ในการจองมันคืออะไรนะฮะเพราะเรารู้สึกว่าสวยไม่สวยดีไม่ดีมันแล้วแต่ความรู้สึกแล้วแต่โชคด้วยบางทีบางคนไปอาจจะไปช่วงที่แบบโชคดีใช่ไหมเจอแบบคนน่ารักคนนิสัยดีอะไรเงี้ยบางคนไปอาจจะเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ดีมันก็แล้วแต่คนเรื่องของแบบ feeling เรื่องของแบบexperience มันต่างกันใช่ไหมฮะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากลองทำคลิปที่มันสรุปการเดินทางว่าเดินทางประมาณไหนมีออปชันไหนได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนๆไปแล้วจะไปเจอประสบการณ์ที่มันดีหรือไม่ดีอันนี้มันก็แล้วแต่โชคแล้วแต่ว่าเราจองไปเพรพตัวเองไปดีมากพอหรือเปล่านะครับแล้วก็แล้วแต่ด้วยว่าการโขบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันต่างกันยังไงอันนี้เราก็จะไม่ค่อนข้างรีวิวอะไรประมาณนั้นนะฮะเราค่อนข้างจะให้เป็น informative นิดนึงนะฮะก็ประมาณนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับยังไงเนี่ยเราอาจจะแชร์ตัว itinerary คร่าวๆลงไปใน description เหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่จะเดินทางไปจอร์แดนนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็พิมพ์ไปในคอมเมนต์ก็ได้หรือว่าจะพิมพ์มาใน IG ก็ได้เราลง IG เอาไว้ใน description เหมือนกันเผื่ออืมใครอยากจะเข้ามาสอบถามหรือว่าอยากจะถามว่าแบบบางจุดเราอาจจะลืมพูดไปที่มันอาจจะมีในคลิปอะไรเงี้ยฮะยังไงก็ลองพิมพ์มาสอบถามได้นะครับยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย